พบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำขนมปังไส้กรอกสูตรนวดมือไม่ใส่สารเสริมสูตรนี้นุ่มนานข้ามวันที่สำคัญทำง่ายและทำทานเองได้ในครอบครัวเลยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมอยู่ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะนำของแห้งมาใส่รวมกันค่ะก็จะมีแป้งขนมปังและแป้งอเนกประสงค์นะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะยีสต์และเกลือค่ะจากนั้นให้เราคนส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็เกลือกับแป้งนะคะให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปคลุกเคล้าให้เข้ากับยีสต์ค่ะคนให้เข้ากันเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะจะใส่เป็นไข่ไก่นะคะจำนวน1 ฟองค่ะแล้วก็คนแป้งและไข่ให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ให้เราใส่นมสดอุ่นลงไปค่ะใช้เป็นนมสดที่มีความอุ่นนะคะอย่าให้ร้อนเกินไปค่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าแป้งและนมให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นวดแป้งด้วยมือค่ะนวดจนกระทั่งแป้งจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดภาชนะค่ะใส่เนยลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยนิ่มนะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้ค่ะจากนั้นก็นวดแป้งและเนยให้เข้ากันค่ะพอนวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำแป้งค่ะมาปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็พักไว้ให้ขึ้นฟูเป็น2 เท่าค่ะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงพอครบเวลาแล้วนะคะแป้งขึ้นฟูเป็น2 เท่าแล้วเราก็จะกดลงไปเพื่อไล่อากาศค่ะนำแป้งออกจากภาชนะค่ะเราก็นำไปนวดคลึงต่อค่ะนวดคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วให้ตัดแบ่งแป้งออกเป็น12 ชิ้นค่ะนำแป้งแต่ละชิ้นมาคลึงกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วนำก้อนแป้งแต่ละลูกมาคลึงให้แบนอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นวางไส้กรอกลงไปตรงกลางค่ะแล้วก็นำไปวางเรียงในถาดค่ะเสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ให้ขึ้นฟู1 เท่านะคะใช้เวลาประมาณ20 นาทีค่ะพอครบ20 นาทีแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นฟูขึ้นมาประมาณ1 เท่าค่ะต่อไปให้เราตอกไข่นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะตักแบ่งไข่มาประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะผสมกับนมสดจำนวน1 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นให้นำไข่ไปทาลงบนแป้งค่ะโดยใช้แปรงทาให้ทั่วทุกชิ้นค่ะทาไข่จนครบหมดแล้วนะคะให้เราราดด้วยมายองเนสค่ะราดลงบนไส้กรอกนะคะตามด้วยซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกค่ะตามที่เราชอบค่ะจากนั้นก็โรยด้วยออริกาโนค่ะให้มีกลิ่นหอมเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ170 องศาค่ะใช้เวลาทั้งหมด18 นาทีค่ะพอขนมปังสุกแล้วเราก็นำออกมาจากเตาค่ะแล้วก็ทาด้วยเนยละลายนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมปังไส้กรอกสูตรนวดมือไม่ใส่สารเสริมสูตรนี้ทำง่ายค่ะนุ่มนาน 2-3 วันเลยนะคะจะทำได้คุณก็ทำได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ